สวยปะ เสื้อสวยเปล่าเสื้อสวยเปล่าใช่ไหมเนี่ยเก็บแมนต้องอดทนพี่เมย์ได้นอนบ้างยังอ่ะไม่ได้บ้างเมื่อวานใส่เสื้อตัวเดิมโอ้ยใส่อย่างนี้ไม่เห็นตาเลยอะแม่เจอตรงไหนอ่ะไม่ถ่ายด้วยดิถ่ายด้วยดิไม่ถ่ายเลยยังถ่าย พี่แมนจบงานเจอได้นานปะจบงานเจอได้นานนะไม่นาน เจอตรงไหนได้บ้างอ่ะเดี๋ยวต้องตามไปใช่ปะเดี๋ยวเขาจะพาออกมาเจอได้ไม่นานอยากเซลฟี่บ้างปิดหน้าพี่แมนหมดเลย อยากได้แบบนี้พี่แมนอุ้ยขาสั่นอยากบูมเมอร์แรงอ่ะยืมกล้องบูมเมอร์แรงกินบูมแมลงนี่มีบูมแมลงขอยืมหน่อยได้หรอจะถ่ายให้หนูวิ่งตามพี่แนนแต่ข้างล่างแล้วนะไม่ต้องเข้าขอสักตอนไหนมาเข้าเลยค่ะเข้าได้ค่ะไม่กล้าเข้าเลยคือที่เดี๋ยวไม่รู้เป็นใครไม่รู้บูมแมลงว่ามันจะบูมแมลงมั้งบูมแมลงทำไมไม่เซฟอ่ะเซฟไหมน้ำมันไม่จับไว้บูมแมลงอันนี้ก็นึ่งขวดถ่ายรูปแล้วใครอ่ะมีจุ่มด้วยเอาไปหลบนาวิถอยได้ลูกถ่ายรูปแล้วส่งให้ด้วยสวยอ่ะไม่ทันแล้วไปแล้วมีใครถ่ายบูมแมลงไหมไม่มีหนูเข้าอีกรอบไปดูพี่จะไม่รู้บูมแมลงใช่เกณฑ์ใจชุดเลยไม่บูมแจ็คไปไหนวะนี่ใครไม่รู้ใครถ่ายบูมแมลงไม่อยากกวนนางมากเขาถ่ายเขาพี่แม่จำหนูยังเข้าไปบูมแมลงเกณฑ์ใจชุดที่เกณฑ์ชุดอย่าเพิ่งบูมเดี๋ยวค่อยไปข้างล่างก็ได้แต่ข้างล่างมันนี่แป๊บเดียวให้ตามแบบ ดูไม่ใช่ที่มือถ่ายคอลเลคชั่นที่แม่1,000 ลูกแล้วเซลยังอ่ะยังเซลฟี่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้บูมแมลงไม่เอาไม่เข้าเหรอเซลกันแล้วฮะอยากเจอพี่แมนมากก็มาค่ะเดี๋ยวนี้งานเยอะมากอันนี้บูมแมลงนะแจ็คที่ไหนอ่ะจำใครได้บ้างนะโอ้พี่แมนหอดน้าบอกดีกว่าว่างอะไรวะเอาเลยพี่แมนถอดเลยถอดเลยน้อง
ลฟี่ใหม่นะคะ เออหน้าแดงมากเลย ต่อพี่อยู่ ถ้าปากแดงเลย เอาดิลองก็เลยเร็ว ก็เมื่อกี้ฉันจะปากแดงอ่ะหนูได้เลยเอาใหม่ปากมาก ชอมส่งให้พี่ตอนนี้เลยส่งสุดตัวนี้ เราเอาใครอ่ะพี่ยืมด้วยได้ป่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูส่งให้หนูก่อน แล้วหนูแบบหนูเล่นไกลอ่ะแล้วหนูออกไปข้างนอกได้ไหม อันไหนวะ รหัสอะไรวะคุณต้องหักแดง เอาไหนอ่ะ ธรรมดาธรรมดา ทำไมอยู่ข้างนี้ได้ป่ะเมื่อกี้มันไม่แต่มันอยู่ข้างเลย ทำไมมันเบลอร์อ่ะไปอีกรอบปะ ก่อนก็ได้ไม่มีเอาเยอะเลยป่ะได้พี่ยืม ได้ครับ ดูทำไรอ่ะ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ เอาขึ้นตัวหรือเต็มตัว ให้พี่เมนซิลจะดีกว่า เฮ้ยทำไมไม่มีใครถ่ายกับกันล่ะนะคะแฟนคลับนายแมวมินี่1 คนทำลายอ่ะทำลายอ่ะ พี่อยู่หายตัวไปเลยนะ เปิดกล้องหรือยัง พี่แมนบ๊ายบายเร็ว ส่งจุ๊บด้วย ยิ้มละลายโลกหน่อยยิ้มละลายโลกหน่อยกินมาทำไมอ่ะ อ้าวโทรศัพท์ชอมส่งให้ด้วยพูดแต่ว่าอะไรเอาพูดแต่ว่าคนใส่เสื้ออยู่ด้วยป่ะเข้ามาเร็ว เอามันขึ้นมาแล้วเหรอนี่ใครต่อคิวเลยอยากทำฟรีข้าวในไทยคิวได้ดูน้องหักแดงแดงหักแดง พี่แมนเหรอถ่ายอันนี้ก่อนโทรศัพท์ทำไมหน้าผากแดงไม่เป็นไรคือเอาไปใช้ได้แต่ว่า สาววิ่งขึ้นมา ฮะไปแล้วนะไม่ไรแล้วนะ ใส่ตะคานร้อน เกลข้าวเร็วๆเกล อ้าว ใครว่านายป่ะ ไปแล้วโทรศัพท์ไปแล้ว นายมาแล้ว ไ
เมียหลิเยอะมากหน้าลูกหน้าปากจินขาเรียกอะไรขอโทษค่ะแฟนเรียกใหม่มันก้าวใครมันเข้าใกล้พี่แบงค์ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเกลถ่ายยังไม่เห็นถ่ายแล้วน่าจะมีนะพอแล้วพี่แม่วันนี้พี่แม่แบบสวยพี่แม่ของได้วันนี้ลืมขอถ่ายก่อนเยอะเยอะเยอะได้2 คลิปนะคะเกียวส่งมือถือมาส่งมือถือมาเอากล้องไปถามฟิลิปด้วยเกลเกลไหนวะมานี่มันไม่วิดีโออ่ะเพียเอาไว้กำลังจะมาทันไหมยังไม่พี่แมนยังไม่กลับนะ อันนี้ก่อนเดินตอนนี้พี่แมนยังไม่กลับโอ้ไอ้ยาว บอกจิล่าให้สิหนูโดดเรียนได้คนนึงแล้วเราไปที่ไหนเราไปที่นี่ ทีล่ามึงแกล้งเขาอะ ไม่ได้ให้หนูโดดเรียน แข ได้ น ค เขา น ช้ำแล้ว ให้หนูโดด ต้อง เรียน ไปเรียนเล่าเอาเงินคืนเห็นไหมโอเคแล้วพี่แมนให้สิโดดเรียนได้2 ครั้ง เอาเงินคืนโอเคคุณครูเจอกันเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึงเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึงไปแล้วเหรอ นี่เดินแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอพี่แมน เดินได้แล้ว ไปแล้วแมนก็กลับมันรัด หน้าผากเป็นไรอ่ะพี่แมน มีแป้งวะ แป้งว่าไม่มีเอาจริงจังวะเนี่ย มีแป้งวะ พี่แมนขอช็อตแบบ มีแป้งมีใครมีแป้งวะ แป้งเหรอไม่รู้เลยนี่หมดอ่ะ เนื้อหายวะ เจิมใครก็ได้เจิมให้พี่แมนหน่อย โอ้เจอแป้ง เจิมให้พี่แมนหน่อยใช่เหรอโอ้ยน้องอ๋อคำนึงนะคะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่อย่ากดแรงกดเบาๆไปอ่ะหายแล้วหายเลยมีเก็บที่ลงดีกว่าพี่แมนทำแบบนี้ที่น้องชื่อว่าพิมพ์คือใครวะจำได้ตอนแรกเรียกแล้วแล้วก็เฮ้ย พี่แมน เมย์เก็บต้องทำอะไรเป็น เจิมหน้าผาก ถ่ายแล้วใช่ปะ ไม่เก็บต้องทำไงพี่แมน พี่แมนทักทายบ้านเมย์เก็บหน่อย มอนะอดทนนะครับเนี่ยเก็บทุกหมาย รอด เก็บผ้าเสื้อที่ใคร เก็บเสื้ออะไร ผ้าเสื้อ นี่ไงคะเสื้อ แกมันบ้าเลยเนี่ย อ๋อครับใครได้กำไรเนี่ยค้ากำไรเกิน หมดตัวแล้วแมนซับหน้าเอาหน้าผากเข้าไปซับหน้า พี่แมนเอาหน้าผากมาเจิมหน่อย แล้วกันจะมา บ๊ายบาย หนูว่าจะบอกในกลุ่มแต่ยังไม่ได้บอกเขาลูก ไปแล้วใช่ไหม ล้ม
ตรงนี้แล้ว เราใช้บันไดขึ้นลง ห้ามลงครับแฟนคลับห้ามลงนะครับ เป็นจะไปทางไหนลงทางไหนพี่แมนไปรถตักทางนี้ไปทำอะไรคะทอดปลา ทอดปลา ทอดปลา ห้ามลงนะครับทำอะไรไม่รู้จัก พี่แมนทักทายพี่แมนทักทายบ้านแมน FC บ้านแมน FC นี่ครับเมียเก็บอะไร อันนี้ไม่เก็บอยู่นี่ อดทนนะอดทน แมน FC บ้านแมน ขอบคุณที่ติดตามครับผมบ่นมุกแล้วไม่รู้พูดอะไรแล้วอ่ะ ยืนรอเราก็ได้รอ ยืนนิ่งๆเลย แบ๊วไหนพี่แมนแบ๊ว มาแล้ว ไปหาที่กิน ก็โทษค่ะอ้าวเกินเหตุอะเราอะเกินเหตุอะเราอะ ใบไม้แล้วคือใบไม้อยู่นี่นะ ร้อนว่ะแสงเร็วปรับแรงเกินไม่ได้ไม่รู้เลยว่าจะให้ถ่ายวิดีโอเลยวิดีโอที่เหมือนภาพนิ่ง JPG นี่บ่บอกพี่แมนกินได้ปะพี่แมนเงินบ้านหมดแล้วนะ เงินที่บ้านเนี่ยเก็บหมดแล้วนะ เก็บกันยิ้มอ่ะอยากค่าตัวงานนี้เลยของเงินกินข้าวหน่อยต้องขอใครอ่ะ โอ้แม่เขารอจะถ่ายปะหรือว่าเขาให้เราถ่ายวะไม่เดี๋ยวเขาจะมีคนมาถ่ายพร้อมอยากถ่ายวิดีโอนะเนี่ยพี่แมนคำถามนะถามไวตอบไวนะภูเขาหรือทะเลภูเขาหรือทะเล Mountain or sea ทะเลหมาหรือแมวหมากาแฟอะไรชอบกินกาแฟอะไรคาปูชิโน่ผลไม้มันไม่ต่างกันเนี่ยนั่นมันมอคค่าอะไรกันผลไม้ไม่เอาอะไรก็ได้ตอบไม่ได้ไม่เอาทุเรียนมือถือรุ่นอะไร7 ปะ6จะซื้อ8 กับ 10ไหมคะแมนพูดดิอะไรก็ได้ ประวัติแล้วเดี๋ยวไปทำนิตยสารลงบ้านเร็วๆอะไรก็ได้ประวัติอีกแล้วได้บอกพี่แมนพูดว่ารักเกลอยากตีอ่ะเอาไหมล่ะพี่แมนพูดว่ารักเกลให้หน่อยอ๋อเกลไม่ใส่รองเท้าเลยพี่แมนมันเจ็บกว่าที่คิดอีกอ่ะ
มันเจ็บกว่าที่คิดอีกอะไม่แต่เขาอะกดแล้วจีนไม่เจ็บแล้วเขาไม่ยอมแพ้ไงเขาจะกดให้เจ็บให้ได้ ฝั่งนู้นใช่ไหม พี่ล่าบอกว่าพี่แมนใส่เสื้อซ้ำแต่พี่ล่าใส่ซ้ำ2 วันทั้งชุดนั้นแล้วก็วงตีนก็เบลคนจะพร้อมส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ นึกไม่ออกแล้วว่าลืมพี่แมนใส่แล้วส่งคำถามกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะถามพี่แมนให้ค่ะภาพไม่ค่อยชัดขอมาเปิดกันแล้วใช่แต่พี่แมนทำงานแล้ว ไปแล้วพี่แมนไปแล้วนะคะอีกนิดนึงภาพชัดไหมคะเฮ้ยแก้วมาเอามือข้างมาดูทีตรงนี้ไม่ถ่ายนี่ไงถ่ายได้เหมือนใจอะมุดไปถ่ายน้องด้วยน้องกายชัดขึ้นไหมคะ รูปนี้ดูดีแป๊บนึงนะคะ น้องการนะคะ มีคนอยากคุยด้วย ขอบคุณนะครับที่คุยกับผม ด้วย คุยกับคน พี่ทำหน้านี้ดีหนูว่าพี่ล่าทำหน้าแล้วหนูก็ได้พี่ทำหน้านี้ดีป่ะเขาบอกหลังคนบางคนคือรักพี่ที่สุดเราเกี่ยวกันเหรอแข็ง อ๋อ อ๋อ เกิดวันอะไรเกิดวันอะไรชัดมากค่ะตอนซูมพี่แมนแน่นอนค่ะ โทรศัพท์พี่มันกระตันยูเวลาแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่รีโมทนะ มีใครอยากทำอะไรพี่แมนไหมคะ มันทำในโน้ตใช่ปะแล้วก่อนครับขอทำงานก่อนออกไปก่อน thank you เดี๋ยวมา การมาเข้าจุดก่อนเขาจะเสร็จแล้วกินน้ำก่อน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ thank you การนักทายแฟนคลับไหนดีแล้วกันกันกรุ๊ปเลือดยังไม่ได้ถามค่ะ พี่แมนสแวกว่าพี่จะอยู่คนเดียว นี่ พี่แมนจะไม่ตอบคำถามแล้ว พี่แม่ทำงานแป๊บนึงนะคะ MV Yesterday ดูเมื่อไหร่ทำไม ผักซีดมากเลยนะรอไม่ได้ อดทนเกลขนาดนี้แล้ว ซูมซูม มีอะไรพี่แม่ก็กด เนี่ยมีคนถามหากันเต็มเลย น้องกันบอกว่ายังไม่ได้กินข้าว น้องกันหิวไหมครับหิวไหมไลฟ์ ได้ไหมขอทำงานก่อน เยอะแล้ว ได้ค่ะ เยอะแล้วขอบคุณมากแป๊บหนึงครับแป๊บหนึง จับ ตรงนี้ขอไลน์ผู้บริหารเดินก่อน แล้วอยู่ตรงนี้ได้ แต่อย่าเกยตรงนี้ ถ้ามาคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นเข้า ขอบคุณมาก ปิดไลฟ์กันไหมเห็นอะไรด้วย โอ้ยคือพี่แมนกลางลงหญ้า พี่แมนยังอยู่ในป่านะคะ โอ้ยช่วยด้วยไปถามแล้วปุ๊บโอใช่เหมือนกับปุ๊บโอนั่นแหละ เหมือนแอบถ่ายโจรเลย I know they want to know แป๊บนึงนะคะ ต้องแอบถ่ายอย่างนี้ก่อน ซึ่งอยากจะถ่ายภาพเบื้องหลังมากว่าเหมือนมุดอยู่ตรงกล้วย ไอเกลว่าไงถ่ายเบื้องหลังให้หน่อยดิ ฉันอยู่ในต้นไม้ นี่เดี๋ยวพี่ถ่าย โอ้ยไม่แขนแป๊บนึงนะคะ แอดไม่แขนค่ะ ดูพี่แมนส่งสายตาผ่านต้นไม้นะคะ เราถอยหน่อยเถอะถอยเดี๋ยวก็จะมีผู้บริหารมาถ่ายรูปกับหนุ่มๆเดอะเฟส โอ้ยฉันจะกินต้นไม้แล้วอุ้ยตอนนี้โคตรชัด อ้าว แล้วทำไมมันมาชัดตอนนี้วะ ไม่เป็นไรคนดูอีกคนอ่ะ18 Exclusive เวอร์ รู้ไว้นะคะ พวกคุณคือ VIP ที่สุดค่ะ นี่ผู้บริหารนะคะ อยู่ชั้นบนค่ะ พี่แมนมาถ่ายรูปกับผู้บริหารก่อนค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ตลก สำรวจโลกอันนี้คือแบบมุดอยู่หลังต้นไม้พี่แมนบอกให้มาหลบ คือเราออกไปตอนนี้ไม่ได้นะคะ รอก่อนนะทุกคน สภาพตำแหน่งที่พี่แมนให้มาหลบนี้คือมันอยู่ เสียง ป่า แอดคนไหน ไม่บอกเพราะเราก็ไม่รู้ ขอบคุณที่ความสูง190นี้อยู่ตรงไหนก็เห็นใครมีคำถาม ใครมีคำถามอะไรส่งเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แมนเสร็จกันแล้ว ต้องไปแล้วต้องไปแล้วเปลี่ยนชุดเดี๋ยวให้พี่แมนพักถ้าพักได้พี่แมนนี่ เอ้า ลืมนั่งดูจริงเปล่าชื่ออะไรวะแป้มโทษแกชื่อเสียวหยิบเตียนแกจังเลยอะไรวะแอดต้นไม้หรอมะ หล่อทะลุต้นไม้ ระยะประชิดนะคะ แค่หลังยังบอกแค่ห
หลังยังหล่อขนาดนี้นะคะปากเองก็เขินว่ะจะมีละครหรือยังขอบคุณนะคะยังถ้าไหนเป็นออฟฟิเชียลเราจะถ่ายไม่ได้นะทุกคน เอาเรื่องทั่วๆไปเนาะ เรื่องงานก็ให้พี่แมนตอบเองเนาะ พี่แมนต้องไปแต่งตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะคะ พี่แมนเลิกงานแล้วนะคะ กำลังเดินมากำลังเดินมา ไลฟ์ชัดไหมคะ ดูเท้าเอว ดูเท้าเอว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชัดนะ ชัดนะ เราไม่เอาแล้วเนาะเราพอแล้ว อ้าวสรุปสรุปตารางงานตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ ต้องรอทางอาร์เทมิสประกาศค่ะ มาไม่ต้องไม่ต้อง ไม่มีลมเลย ได้ไหมทุกวันนะ เกลเกลไปไหนนะ เก็บปิดไว้เดี๋ยวตามพี่แมนมาพี่แมนไปเซ็นเอกสารก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ